ชาวพัทยาผวาหลังพบปลาหมอคางดำจำนวนมากบริเวณชายหาดพัทยาจังหวัดชลบุรีโดยคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ผ่านโซเชียลของยูทูบเบอร์สายตกปลาตาร์ชชาแนลที่หว่านแหจับปลาก่อนพบปลาหมอคางดำติดขึ้นมาจำนวนมากจนสร้างความแตกตื่นให้กับนักท่องเที่ยวและชาวประมงในพื้นที่หลายฝ่ายกังวลว่าการแพร่กระจายของปลาชนิดนี้อาจส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศทางทะเลรวมถึงสัตว์น้ำท้องถิ่นอย่างลูกปลาและลูกหมึกเพราะปลาหมอคางดำเป็นเอเลียนสปีชีส์ที่ขยายพันธุ์เร็วและสามารถอาศัยได้ทั้งน้ำจืดน้ำกร่อยและน้ำเค็มล่าสุดมีการเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งลงพื้นที่ตรวจสอบอย่างจริงจังสนับสนุนโดยเงินทันใจลิสซิ่ง